มีข้าได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันว่าเจ้าแต่งงานออกเรือนไปแล้วใช่เรื่องจริงหรือไม่อืมใช่ข้าออกเรือนแล้วล่ะสัวเป็นชายหนุ่มหน้าตาธรรมดาอาศัยอยู่กับผู้เป็นพ่อเพียง2 คนโดยฐานะที่พอมีสัวจึงมีโอกาสได้ร่ำเรียนวิชาเป่าแคนจนเป็นที่เชิดหน้าชูตาของครอบครัวไม่นานนักเขาก็ได้ตกลงปลงใจแต่งงานกับมีหญิงสาวรูปงามที่เพิ่งคบหากันได้เพียงไม่นานอ้าวเช่งเจ้ามาอยู่ที่นี่อย่างไร แล้วนี่เจ้ามาทำอะไรที่หมู่บ้านนี้หรือข้าเพิ่งย้ายมาทำมาหากินและตั้งรกรากที่หมู่บ้านนี้ได้หลายวันแล้วล่ะบังเอิญจริงๆที่ได้มาเจอเจ้าที่นี่อ๋อเช่นนั้นหรือมีข้าได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันว่าเจ้าแต่งงานออกเรือนไปแล้วใช่เรื่องจริงหรือไม่อืมใช่ข้าออกเรือนแล้วล่ะฮ่าใหญ่เจ้าถึงรีบด่วนออกเรือนนักเล่าข้าคิดเอาไว้ว่าหากรอข้าสร้างเนื้อสร้างตัวอีกสัก2-3 ปีข้าจะมาสู่ขอเจ้าไปอยู่ด้วยกันแท้ๆไม่นึกเลยว่าเจ้าจะรีบแต่งงานไปเสียก่อนคำพูดของเช่งทำเอาหมี่ถึงกับชะงักนางได้แต่ยืนนิ่งอมยิ้มเขินอายปนสับสนความรู้สึกเก่าๆที่เคยเก็บซ่อนไว้ตีตื้นขึ้นมาจนนางพูดอะไรไม่ออกถ่านไฟเก่าที่คิดว่ามอดดับไปนานแล้วบัดนี้ได้ถูกจุดให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งเช้าวันนั้นมีชายแปลกหน้า2 คนจากต่างหมู่บ้านเดินทางมาที่เรือนของสัวทั้ง2คุกเข่าลงด้วยสีหน้าเศร้าหมองสัวพ่อของพวกข้าน่ะเพิ่งสิ้นใจพวกข้าอย่ามาขอร้องให้เจ้าไปช่วยเป่าแคนส่งวิญญาณให้ท่านพ่อของข้าหน่อยเถิดได้สิพวกเจ้าล่วงหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวข้าเก็บของแล้วจะตามไปมีวันนี้ข้าต้องไปเป่าแคนที่หมู่บ้านเคียงนะคงไปหลายวันเลยหากเจ้าไม่ไปไร่ก็จงอยู่เฝ้าเรือนรอข้ากลับมาก่อนแล้วค่อยไปพร้อมกันนะพูดจบสัวก็แบกแคนเดินตามชาย2 คนนั้นออกจากหมู่บ้านไปคล้อยหลังสามีได้ไม่นานมี่ก็รีบคว้าตะกร้าไม้ไผ่ขึ้นสะพายหลังท่านพ่อข้าจะไปเก็บผักที่ไร่มาไว้กินนะท่านอยู่เฝ้าเรือนดีๆล่ะครั้นพอมีเดินพ้นสายตาผู้คน
ลัดเลาะเข้าสู่ป่าลึกใกล้จะถึงไร่ อ้าวมีเจ้ามาทำไร่คนเดียวหรือ แล้วสามีเจ้าล่ะ ไปไหนเสีย อ๋อ พอดีสามีข้าไปเป่าแคนที่หมู่บ้านนู้นน่ะข้าก็เลยมาเก็บผักคนเดียว แล้วเจ้าล่ะแช่งเจ้าจะไปไหนงั้นหรือ ข้าก็จะไปทำไร่นั่นแหละ แต่เห็นเจ้าเดินผ่านมา ข้าเลยแวะทักทายเฉยๆโทมียายเจ้าไม่รอให้ข้ามาแต่งกับเจ้าเล่า หากข้าได้แต่งกับเจ้า ข้าคงไม่ปล่อยให้ภรรยาข้าต้องมาลำบากทำไร่คนเดียวแบบนี้หรอกนะ เจ้าอย่าพูดเช่นนั้นเลยแช่ง คงเป็นเพราะวาสนาของเราที่ทำให้เราไม่ได้เกิดมาคู่กันนะ แช่งเจ้าจะทำอะไรข้ามีสามีแล้วนะ ข้าไม่รู้หรอก ข้ารู้เพียงแต่ว่า ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน หยุดนะปล่อยข้านะ ไปเถอะข้าคิดถึงเจ้านะ เฮ้ยเจ้าอะบ้านะ ตกดึกคืนหนึ่ง ขณะที่พ่อสามีกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ในเรือน คืนนั้นสัวยังไม่กลับมาจากการเป่าแคนจู่ๆชายชราก็ได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบา พ่อสามีลืมตาขึ้นมาในความมืด คิดในใจว่าลูกสะใภ้คงออกลูกไปปัสสาวะหรืออุจจาระข้างนอก จึงหลับตาลงนอนต่อ ทว่าชายชราหลับไปจนตื่นขึ้นมาอีกรอบกลางดึก ก็เพิ่งจะได้ยินเสียงลูกสะใภ้แอบย่องเปิดประตูเข้ามาในเรือน พ่อสามีเริ่มขมวดคิ้วแปลกใจ ไปทำธุระอันใดถึงได้หายไปนานป่านนี้ คืนต่อมาสัวก็ยังคงไม่กลับมาเรือน พอตกดึกมีก็แอบย่องออกจากเรือนไปอีกเช่นเคย พ่อสามีได้ยินแต่ก็พยายามไม่คิดอะไรจนกระทั่งกลางดึกชายชราปวดปัสสาวะจึงลุกเดินออกไปข้างเรือน ชายชราเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งกำลังเดินเคียงคู่มากับลูกสะใภ้ของตนจากทางท้ายหมู่บ้าน ทันทีที่ทั้งสองเห็นชายชรายืนอยู่ก็ตกใจสุดขีดรีบผละออกจากกันและแยกย้ายกันไปคนละทางทันที เมเมื่อคืนผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ข้ารู้นะว่าเจ้าแอบไปทำเรื่องบัดสีลับหลังลูกชายข้า เจ้าอย่าทำเรื่องงามหน้าเช่นนี้อีก ท่านพ่อ ท่านเข้าใจผิดแล้ว ข้าแค่ไปธุระในป่ามา แล้วบังเอิญเจอเขาผ่านมาพอดี ไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะท่านพ่อ เขาไม่ได้เชื่อคำแก้ตัวน้ำขุ่นๆนั่นเลยแม้แต่น้อย ท
ที่ยงวันนั้นมีได้แอบนำสมุนไพรบางอย่างเทลงผสมไปในหม้อกับข้าวที่ตั้งอยู่บนเตา นางใช้ทัพพีคนจนเข้ากันดี ไม่นานนักพ่อสามีก็ตื่นขึ้นมาด้วยความหิว ชายชราเดินไปตักกับข้าวในหม้อมากิน แต่พอกินไปได้เพียงไม่กี่ครสชาติมันเฟื่อนๆแปลกพิกลฮะ ำจู่ๆชายชราก็รู้สึกเวียนหัวอย่างรุนแรงคลื่นไส้จนทรงตัวแทบไม่อยู่ จนกระทั่งช่วงบ่ายคล้อย สัวเดินทางกลับมาถึงเรือน เขาเดินเข้ามาในห้องโถงแต่ไม่พบภรรยา ท่านพ่อ มีล่ะ ลูกสะใภ้ไปไหนเสียแล้วอะ พ่อสามีงัวเงียตื่นขึ้นมา แต่พอจะขยับตัว เขากลับพบว่าเรี่ยวแรงหดหายไปหมด ร่างกายอ่อนปวกเปียก ชายชราพยายามอ้าปากตอบลูกชาย แต่ทว่า ท่านพ่อ ท่านเป็นอะไรไปเนอะทำไมพูดจาไม่รู้เรื่องเช่นนี้ พ่อสามีพยายามยกมือขึ้นมาทำไม้ทำมือสื่อสารถึงลูกสะใภ้แต่ด้วยความที่ร่างกายสั่นเทาสัวจึงไม่เข้าใจความหมาย ท่านพ่อใจเย็นๆนะ ข้าไม่เข้าใจ ท่านพยายามจะบอกอะไรข้าเนี่ย ว้ายท่านพ่อ เมื่อเช้าข้าออกไปธุระท่านยังดีๆอยู่เลยอะแล้วยายถึงกลายเป็นเช่นนี้ไปได้แล้ว พ่อสามีรู้อยู่เต็มอกว่ามีเป็นคนทำแต่ก็พูดฟ้องสิ่งใดไม่ได้ หลังจากที่พ่อสามีล้มป่วยจนพูดไม่ได้ มีก็ยิ่งเหิมเกริมและได้ใจ นางนัดพบกับเช่งบ่อยขึ้น บางคราวที่สัวต้องออกไปค้างคืนเพื่อเป่าแคนที่หมู่บ้านอื่น มีถึงขั้นกล้าพาเช่งชายชู้เข้ามาหลับนอน พลอดรักกันในเรือน พอสัวกลับมาพ่อสามีก็พยายามส่งเสียงร้องอื้ออาทำไม้ทำมือพยายามจะฟ้องเรื่องชู้แต่สัวก็ยังคงไม่เข้าใจ แต่คิดว่าพ่อแค่ทรมานจากอาการป่วย แต่สัวก็เป็นลูกที่กตัญญูเขาคอยเสาะหาสมุนไพรชั้นดี และยาสารพัดชนิดมาต้มให้พ่อกินอย่างไม่ลดละ นานวันเข้าปาฏิหาริย์ก็มีจริง ร่างกายของพ่อสามีเริ่มฟื้นฟู ลิ้นที่เคยแข็งเริ่มขยับได้ ชายชราเริ่มเปล่งเสียงเป็นคำได้ทีละนิด สัวเมียเองมัน ท่านพ่อ ท่านพูดได้แล้ว มีทำไมหรือท่านพ่อ บอกข้ามาเถอะ นางพาจะ สัว สัว เจ้าอยู่หรือไม่ พวกเจ้าสองคนมาที่นี่มีเรื่องอันใดหรือ สัวพอดีว่ามีคนในหมู่บ้านน่ะเพิ่งสิ้นใจไปอ่ะญาติเขาให้ข้ารีบมาตามเจ้าไปช่วยเป่าแคนสิ้นใจให้หน่อยนะพวกข้ารบกวนเจ้าแล้ว ได้ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ท่านพ่อ ข้าต้องรีบไปก่อนนะ เดี๋ยวข้ากลับมาฟังท่านต่อ
มีฝากดูแลพ่อด้วยนะ สัวรีบคว้าแขนคู่ใจแล้วตามชาวบ้านออกไปทันที รุ่งเช้าสัวเดินทางกลับมาถึงเรือนหลังจากไปช่วยเป่าแคนทั้งคืน เขาเดินตรงเข้าไปในห้องหวังจะดูอาการของบิดา ท่านพ่อ ท่านพ่อทำอะไรเช่นนี้ โถท่านพ่อยายถึงคิดสั้นเช่นนี้ ข้าไม่รู้เรื่องไม่เห็นอะไรเลย ข้าหลับสนิท ไม่รู้เลยว่าท่านมีเรื่องทุกข์ใจหรือน้อยใจอันใด ถึงได้ด่วนจากข้าไปเช่นนี้ ท่านพ่อ ด้วยความโศกเศร้าสัวหลงเชื่ออย่างสนิทใจ เขาคิดว่าบิดาคงน้อยใจและทรมานจากอาการป่วยที่ตนเป็นอยู่ จึงตัดสินใจจากไปเช่นนี้ เช้าตรู่วันนั้นสัวเก็บเสื้อผ้าและหยิบแคนคู่ใจเตรียมตัวออกเดินทาง มีงานเป่าแคนหมู่บ้านนู้น คงกินเวลาหลายวัน กว่าข้าจะเสร็จงานก็คงอีก3-4 วัน เจ้าอยู่เฝ้าเรือนดีๆเลย จ้าท่านพี่ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะดูแลเรือนและไปถางหญ้าที่ไร่ รอท่านกลับมาเอง เดินทางปลอดภัยนะ แต่ทว่างานศพที่หมู่บ้านนั้นกลับเสร็จสิ้นเร็วกว่ากำหนดสัวจึงเดินทางกลับมาถึงเรือนในตอนสายของวันต่อมา เมื่อเปิดประตูเข้ามาก็พบแต่ความว่างเปล่า ไม่เห็นภรรยาอยู่สัวคิดว่านางคงจะออกไปทำงานที่ไร่ เขาจึงแบกปืนยาวขึ้นสะพายบ่าแล้วเดินมุ่งหน้าไปที่ไร่ทันที พอไปถึงกระท่อมกลางไร่สัวก็ไม่พบตัวหมีเห็นเพียงตะกร้าไม้ไผ่และห่อข้าววางทิ้งไว้สัวแปลกใจเล็กน้อย แต่ก็คิดว่านางอาจจะไปทำธุระหรือเก็บผักอยู่แถวนี้เขาจึงไม่ได้คิดอะไรมากสัวตัดสินใจแบกปืนเดินลัดเลาะไปตามชายป่าท้ายไร่หวังจะล่าสัตว์ป่ามาทำกับข้าวมื้อเย็นสักตัวมันเป็นเสียงเสียดสีและเสียงกระแทกเบาๆสัวนึกว่าเป็นเสียงหมูป่ามาคุยหาอะไรกินเขาจึงค่อยๆย่องเงียบกริบเข้าไปใกล้ๆหวังจะเล็งปืนยิงให้ได้จังๆสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่สัตว์ป่าแต่เป็นร่างภรรยาของตนกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงร่วมรักอยู่กับเช่งอย่างเมามันและมีความสุขร่างของชายชูล้มพับลงนอนชักกระตุกและสิ้นใจตายในทันที หยุดนะอีกผู้หญิงแพทย์สยา เจ้า2 คนอย่าคิดหนีนะ หัวพุ่งตัวเข้าไปและชักมีดมาจ่อชี้ไปที่ใบหน้าของนาง ไอ้เมียชั่วช้าไอ้หญิงกากีข้าออกไปทำงานหาเงินเหงื่อแทบกระเด็น แต่เจ้ากลับมาร่านเอาชู้มาสมสู่ที่ไร่ข้ามีเจ้าตอบข้ามาเดี๋ยวนี้พ่อข้าตายเพราะเจ้าใช่ไหม เจ้ากับไอ้ชู้ระยำนี่รวมหัวกันฆ่าพ่อข้าใช่หรือไม่ ตอบความจริงมา ไม่อย่างนั้นข้าจะปาดคอเจ้าให้ตายตามมันไปเดี๋ยวนี้แหละ ถ้ากลัวแล้วท่านพี่ อย่าฆ่าข้าขอยอมรับข้ากับแช่งเราเป็นคนฆ่าท่านพ่อเอง พ
พ่อข้าแก่ชรา และป่วยหนักปานนั้น เจ้ายังทำลงคอ เจ้ามันไม่ใช่คน ไอ้เมียเนรคุณ ตายซะเถอะ